ในตลาดซื้อขายคอนกรีตหรือปูนซีเมนต์โดยทั่วไปน้องๆน่าจะเคยเห็นนะครับเวลาไปตามร้านที่ขายวัสดุก่อสร้างจะเห็นว่ามีปูนเยอะแยะมากมายเลยบางคนน่าจะเคยสงสัยว่าแล้วมันมีวิธีการที่จะเลือกปูนซีเมนต์เลือกคอนกรีตเพื่อเอามาใช้ในงานก่อสร้างแต่ละชนิดมันจะเลือกยังไงจะใช้แบรนด์ไหนอีกอย่างหนึ่งก็มีคำถามแล้วก็มีข้อสงสัยกันมากเลยก็คือปูนที่ใช้สำหรับการก่อฉาบมันใช้ในงานก่อสร้างได้หรือไม่แล้วในงานก่อสร้างที่เป็นงานในทะเลตอนนี้พี่เบนทำงานที่เป็นท่าเรือแล้วก็อยู่ในทะเลจะใช้ปูนชนิดพิเศษหรือเป็นปูนชนิดไหนที่ใช้ในการก่อสร้างท่าเรือสวัสดีครับพี่ช่างเบนนะครับน้องๆเคยสังเกตไหมครับว่าโครงสร้างที่เราเห็นนะครับในส่วนของงานก่อสร้างต่างๆมันจะมีวัสดุที่ใช้หลักๆอยู่ไม่กี่อย่างนะครับอย่างที่น้องๆเห็นบ่อยๆน้องๆก็อาจจะเคยเห็นอาคารหรือวังหรือวัดนะฮะหรือโบสถ์ที่ก่อสร้างโดยไม้แล้วก็น้องๆอาจจะเคยเห็นโครงสร้างที่ใช้เหล็กนะครับเวลาเราผ่านไปตามทางด่วนหรือถ้าใครเคยไปที่สนามบินสุวรรณภูมิจะเห็นเลยว่าลักษณะของโครงสร้างของสนามบินสุวรรณภูมิส่วนใหญ่จะเป็นโครงเหล็กที่ใช้เป็นส่วนของการรับน้ำหนักอาคารแล้วก็ผู้โดยสารแต่โดยส่วนใหญ่วัสดุที่เราเห็นมากที่สุดนะครับจะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กคอนกรีตมันถูกใช้แพร่หลายในการก่อสร้างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างถนนสะพานท่าเรือบ้านประตูระบายน้ำเขื่อนหรือว่าอาคารสูงถือว่าคอนกรีตถูกใช้อย่างแพร่หลายแล้วก็เป็นที่นิยมมากคอนกรีตมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับองค์ประกอบของคอนกรีตหลักๆก็ได้แก่ปูนซีเมนต์น้ำทรายได้แก่หินซึ่งตัวซีเมนต์เองมันเหมือนเป็นกาวนะครับที่ใช้ในการเชื่อมประสานการยึดเกาะระหว่างตัวมวลรวมหยาบแล้วก็มวลรวมละเอียดให้เข้ามายึดแน่นและอาจจะมีการผสมน้ำยาอื่นๆเพื่อเพิ่มเข้าไปปรับปรุงคุณสมบัติคอนกรีตและเพิ่มประสิทธิภาพเมื่อผสมกันแล้วจะเกิดปฏิกิริยาไฮเดรชันซึ่งคอนกรีตจะอยู่ในสภาพของเหลวระยะหนึ่งเมื่อปล่อยทิ้งไว้นานๆก็จะแปรสภาพเป็นของแข็งมีความแข็งแรงสามารถที่จะนำไปใช้ในการก่อสร้างแล้วก็รับแรงตามที่ออกแบบไว้ได้สาเหตุที่คอนกรีตได้รับความนิยมมากนอกจากที่จะใช้มานานแล้วก็มีการรู้จักกันมานานแล้วพี่เบนขอพูดในหลักการวิศวกรรมที่พี่เบนได้พูดบ่อยๆนะครับมันก็เป็นเรื่องของหลักการของ time cost แล้วก็ quality อย่างแรกเลยก็คือคอนกรีตมันมีความแข็งแรงและทนทานมากสามารถที่จะใช้ในการก่อสร้างแล้วก็โครงสร้างมีอายุที่อยู่ได้ยาวนานอย่างที่2เลยก็คือคอนกรีตเปรียบเทียบกับการก่อสร้างอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นไม้หรือเหล็กนะครับในส่วนของงานคอนกรีตจะมีราคาที่ค่อนข้างถูก3นะครับอย่างที่บอกไปแล้วคอนกรีตถูกใช้มานานหลายพันปีแล้วตั้งแต่สมัยยุคเก่าแล้วก็สมัยยุคใหม่เพราะฉะนั้นคอนกรีตได้รับการพัฒนาแล้วก็มีมาตรฐานในแต่ละประเภทมาตรฐานทั่วโลกที่ใช้ในการควบคุมคุณภาพที่ให้ใช้ในการออกแบบหรือใช้ในการควบคุมการทำงานแบบมีมาตรฐานเพราะฉะนั้นก็สามารถมั่นใจในคุณภาพและการใช้งานของโครงสร้างที่ทำโดยคอนกรีตได้อย่างที่4เป็นความเห็นส่วนตัวของพี่เบนเลยนะครับก็คืองานคอนกรีตวิศวกรมีความคุ้นเคยที่จะออกแบบหรือแม้แต่ในส่วนของหน้างานนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างานไม่ว่าจะเป็นโฟร์แมนเราค่อนข้างคุ้นเคยเป็นอย่างดีเลยกับโครงสร้างที่เป็นคอนกรีตหรือคอนกรีตเสริมเหล็กไม่ว่าจะเป็นการตั้งแบบการเทคอนกรีตคนงานจะคุ้นเคยได้ดีเมื่อเปรียบเทียบกับสมมุติว่าเราจะต้องใช้งานโครงสร้างเหล็กนะฮะเราจะต้องใช้ช่างเชื่อมเนี่ยมันหาคนงานหรือคนที่เข้าใจในการออกแบบในส่วนของงานคอนกรีตหรือคอนกรีตเสริมเหล็กที่ง่ายกว่าเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการออกแบบหรือการควบคุมงานก็สามารถทำให้อยู่ในคุณภาพแล้วก็ทำงานได้ตามระยะเวลาที่กำหนดสามารถควบคุมการทำงานได้ดีนอกจากนั้นก็ยังมีอีกข้อนึงนะครับเป็นข้อที่5ก็คือตัวคอนกรีตเองมันสามารถที่จะพัฒนามาในส่วนของการที่เอาไปขึ้นรูปเป็นรูปแบบต่างๆทำให้อาคารสวยงามได้อย่างเวลาเราไปสนามบินสุวรรณภูมิหรือไปหลายๆอาคารในกรุงเทพนะครับจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้ผนังนะครับหรือว่าฝ้าเราสามารถที่จะออกแบบเป็นคอนกรีตนะครับแล้วก็ใช้ในส่วนของผนังที่เป็นผนังบางนะครับแล้วก็ติดตั้งให้เป็นลักษณะของรูปแบบที่โค้งงอลักษณะการออกแบบที่สวยงามตามหลักทางด้านสถาปัตยกรรมหรือการออกแบบได้นะครับพี่เป็นปูพื้นฐานมาให้ทุกคนขนาดนี้แล้วตอนนี้เราจะมาตอบคำถามแรกนะครับว่าปูนซีเมนต์หรือคอนกรีตแต่ละชนิดมันเหมาะกับงานก่อสร้างชนิดไหนเดี๋ยวเรามาดูไปตามชนิดของ
ปูนซีเมนต์กันเลยนะครับพี่จำเป็นจะขออ้างอิงตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมมอก 15-2562 นะครับออกเมื่อปีพุทธศักราช 2562 แบ่งปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ออกเป็น 5 ประเภทด้วยกันนะครับจะต่างจากของทาง ASTM หรือของอเมริกานะครับ ASTM C150 ที่แบ่งออกเป็น 8 ประเภทแต่ว่า 5 ประเภทแรกของ ASTM C150 ก็จะตรงกับ 5 ประเภทแรกของมก.15-2562 ของประเทศไทยนะครับปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ประเภทที่ 1เป็นปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์พื้นฐานครับที่เหมาะสำหรับใช้ในโครงสร้างทั่วๆไปเลยในการที่น้องๆจะก่อสร้างบ้าน2ชั้นถนนหนทางนำไปเทเสาเทพื้นเทคานปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ประเภทที่ 1สามารถที่จะนำไปใช้ได้นอกจากนั้นก็ยังสามารถที่จะนำไปใช้ในงานทำอ่างเก็บน้ำทำท่อน้ำทำถังเก็บน้ำสามารถที่ใช้ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ชนิดที่ 1ไปทำได้นะครับรวมถึงสามารถที่จะออกแบบแล้วก็กำหนดให้ไปใช้งานในส่วนของงานอาคารสูงในส่วนของงานโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กที่ต้องการความแข็งแรงที่มากๆนะครับเช่นสะพานขนาดใหญ่สนามกีฬาและอาคารสูงก็สามารถที่จะใช้ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ชนิดที่ 1ได้ 2. เป็นปูนปอร์ตแลนด์ประเภทที่ 2ปูนปอร์ตแลนด์ดัดแปลงมีคุณสมบัติในการต่อต้านเกลือซัลเฟตได้ระดับกลางเหมาะกับการนำไปใช้ในงานก่อสร้างขนาดใหญ่หรือโครงสร้างที่มีความหนามากๆที่ต้องการความแข็งแรงทนทานหรือสิ่งก่อสร้างที่ต้องสัมผัสน้ำหรือสัมผัสกับดินเช่นตอหม้อขนาดใหญ่ฐานรากขนาดใหญ่อ่างเก็บน้ำเขื่อนสะพานท่าเรือหรือกำแพงกันดินที่หนามากๆเป็นต้นคอนกรีตประเภทที่ 2พี่เบนไม่เคยใช้ส่วนใหญ่พี่เบนก็จะใช้คอนกรีตประเภทที่ 1แล้วก็คอนกรีตประเภทที่ 3 ปูนปอร์ตแลนด์ประเภทที่ 3เป็นปูนปอร์ตแลนด์ที่ให้กำลังอัดสูงแข็งตัวได้อย่างรวดเร็วนอกจากคุณสมบัติที่แข็งตัวได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ยังมีความแข็งแรงมากกว่าปูนซีเมนต์ชนิดอื่นจึงเหมาะสำหรับงานคอนกรีตที่ต้องการใช้งานเร็วหรือถอดแบบในระยะเวลาอันสั้นมักใช้ในงานหล่อผลิตภัณฑ์คอนกรีตอัดแรงสำเร็จรูปชนิดต่างๆเช่นแผ่นพื้นอัดแรงเสาเข็มอัดแรงเสาไฟฟ้างานคอนกรีตสำเร็จรูปของอาคารหรือหมอนรางรถไฟ 4. ปูนปอร์ตแลนด์ประเภทที่ 4ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ที่ให้ความร้อนต่ำมีคุณสมบัติในการควบคุมความร้อนไม่ให้มีความร้อนมากเกินไปในขณะที่ปูนกำลังแข็งตัวส่งผลให้สิ่งก่อสร้างนั้นไม่แตกร้าวง่ายเหมาะกับงานแมสคอนกรีตหรือคอนกรีตหลาเช่นงานเขื่อนเท่าที่ทราบนะครับในประเทศไทยไม่มีการผลิตปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ประเภทที่ 4นะครับที่เบนก็ยังไม่เคยได้ยินหรือว่าตัวแทนของบริษัทต่างๆนำปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ชนิดที่ 4 มานำเสนอนะครับซึ่งจริงๆถึงแม้จะไม่ได้มีการผลิตเราก็สามารถที่จะออกแบบให้เพิ่มนะครับตัววัสดุผสมเข้าไปกับปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ชนิดที่ 1ได้แก่ผสมพวกไฟแอสหรือว่าเท่าลอยเพิ่มเข้าไปก็จะสามารถใช้แทนที่ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ชนิดที่ 4ได้ทีนี้มาอันที่เกิดคำถามที่พี่เบนได้ถามไปนะครับก็คือปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ประเภทที่ 5ซึ่งเป็นปูนปอร์ตแลนด์ที่เขาบอกว่าสามารถต่อต้านซัลเฟตได้อย่างดีเยี่ยมแล้วก็หลายๆบริษัทก็บอกว่าเหมาะสำหรับที่จะใช้กับคอนกรีตในทะเลแต่สำหรับพี่เบนแล้วจริงมันใช้ได้นะฮะแต่ว่าเราก็สามารถที่จะใช้คอนกรีตประเภทที่ 1ได้เพราะว่าส่วนใหญ่ในทะเลมันไม่ได้มีเกลือแค่เกลือซัลเฟตเกลือซัลเฟตมีไม่ถึง 20% แต่เกลือคลอไรด์มีมากกว่า 70% นะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องใช้ปูนที่ต่อต้านซัลเฟตได้ด้วยแล้วก็ต่อต้านคลอไรด์ได้ด้วยส่วนใหญ่คอนกรีตไทป์ 5ใช้กับงานระบบบำบัดน้ำเสียที่มีซัลเฟตนะครับหรือว่าใช้กับดินที่มีซัลเฟตสูงเนี่ยถึงจะนำคอนกรีตประเภทที่ 5นะครับไปใช้มันก็จะมีปูนซีเมนต์อีกชนิดหนึ่งที่เราเห็นกันทั่วไปนะครับในโครงการก่อสร้างหรือสร้างบ้านก็จะมีในส่วนของปูนซีเมนต์ที่เป็นปูนซีเมนต์ปูนก่อแล้วก็ปูนฉาบที่มีขายในท้องตลาดก็ได้แก่ปูนตาเสือหรือตาแรดปูนซีเมนต์ผสมสำหรับงานก่อฉาบเทผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ผสมปูนซีเมนต์สำหรับงานก่อฉาบและเทจะเป็นไปตามมาตรฐานอุตสาหกรรมจะเป็นไปตามมอก80ซึ่งเป็นปูนซีเมนต์ที่ใช้ผลิตโดยเติมหินปูนเข้าไปประมาณ
25-30%ซึ่งปูนที่ใช้ในการก่อฉาบประเภทนี้ต้องดูดีๆนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะนำไปใช้ในงานเทได้บ้างนะครับอย่างเช่นเทพื้นของบ้านชั้นเดียวแต่ว่าถ้าสมมุติว่าจะต้องเอาไปใช้ในการรับแรงเป็นบ้าน2ชั้นหรืออาคารขนาดใหญ่ใช้ไม่ได้นะครับไม่สามารถใช้ปูนก่อปูนฉาบไปทำในส่วนของงานโครงสร้างได้แต่ถ้าเป็นพื้นลานทั่วๆไปคนเดินไปเดินมาไม่ได้ใช้ให้รถผ่านหรือว่าไม่ได้วางของที่หนักอะไรมากมายก็สามารถที่จะใช้ได้บางบริษัทก็จะทำปูนซีเมนต์ผสมสำหรับงานฉาบซึ่งเป็นปูนซีเมนต์ที่เหมาะสำหรับงานฉาบโดยเฉพาะนะครับก็จะเป็นปูนซีเมนต์ที่ได้จากปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ประเภทที่1หรือปูนซีเมนต์ไฮดรอลิกผสมกับวัสดุเพิ่มความเหนียวเช่นหินปูนขาวหรือปูนลามไฮดรอลิกร่วมกับสารผสมอื่นๆนอกจากนั้นก็ยังมีปูนซีเมนต์ชนิดพิเศษนะครับเวลางานที่เราต้องการความสวยงามงานพิเศษแบบนี้จะต้องการความสวยงามและงานที่มีปูนที่มีคุณภาพดีเป็นพิเศษนะครับเพื่อตอบโจทย์งานก่อสร้างประเภทนี้ให้ได้มากที่สุดปูนซีเมนต์ขาวซึ่งเป็นปูนซีเมนต์ชนิดหนึ่งที่ผลิตจากวัตถุดิบที่มีเหล็กออกไซด์และแมกนีเซียมออกไซด์อยู่ปริมาณน้อยกว่ามากๆจึงทำให้มันมีสีขาวใช้สำหรับนำมาทำงานหินขัดหินล้างกรวดล้างและทรายล้างงานตกแต่งทั้งภายในและภายนอกใช้สำหรับงานยาแนวงานปูกระเบื้องเซรามิกงานหินอ่อนแล้วก็หินแกรนิตที่เป็นเชื่อว่าน้องๆก็คงจะเคยเห็นนะครับที่พวกช่างเขาใช้ในส่วนของงานทำหินล้างกรวดล้างแล้วก็ใช้ในการยาแนวปูนชนิดนี้ก็จะมีสีที่เป็นสีขาวนะฮะแล้วก็ยังมีปูนซีเมนต์ชนิดที่แข็งตัวเร็วที่เหมาะสำหรับงานซ่อมต่างๆเช่นงานซ่อมถนนที่จะต้องใช้ระยะเวลาจำกัดในการซ่อมให้รวดเร็วหรืองานซ่อมพื้นสนามบินหรือแม้แต่โครงสร้างที่ออกแบบไว้สำหรับงานที่จะต้องรับกับอุณหภูมิต่ำมากๆเช่นห้องเย็นหรือว่างานที่ต้องรับกับอุณหภูมิสูงๆอย่างเช่นเตาเผาเตาอบสำหรับคลิปนี้หวังว่าน้องๆคงจะเข้าใจนะครับแล้วก็เลือกคอนกรีตเลือกซีเมนต์ไปใช้กับงานก่อสร้างประเภทต่างๆได้ถูกไม่ว่าจะเป็นบ้านชั้นเดียวบ้าน2ชั้นสะพานถนนอาคารสูงคลังสินค้าสามารถที่จะเลือกใช้ปูนหรือสั่งคอนกรีตได้ถูกต้องรวมถึงน้องๆก็น่าจะสมมุติว่าน้องจะไปสร้างบ้านให้ตัวเองหรือว่าไปควบคุมโครงการต่างๆก็พอที่จะรู้แล้วก็เข้าใจคุยกับช่างถูกคุยกับวิศวกรถูกนะครับว่าความต้องการของเราเป็นอย่างไรหรือไปดูติดตามงานก่อสร้างก็จะได้มีความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะครับก็คิดว่าคลิปนี้น้องๆแล้วก็เพื่อนๆคงจะได้ความรู้แล้วก็ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเห็นว่าคลิปมันเป็นประโยชน์นะครับก็อยากให้น้องๆแล้วก็เพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็ติดตามช่องพี่ช่างเบนช่างคิดช่างทำโดยพี่ช่างเบนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ